เราต้องการตัวแทนจากทุกประเทศที่อยู่ที่นี่ขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนเยอรมันขอโทษเขาเพราะว่าในสงครามโลกนั้นคนเยอรมันได้ฆ่าคนและได้ทำลายประเทศหลายประเทศและประเทศเหล่านั้นก็ต้องขอโทษประเทศเยอรมันเหมือนกันเพราะว่าประเทศเหล่านั้นก็เกลียดชังประเทศเยอรมันผมจะให้คนเยอรมันขอโทษก่อนผมจะให้ขอโทษคนหนึ่งแล้วก็ให้ฝั่งนี้ทีละคนบอกยกโทษหลังจากนั้นผมจะให้แต่ละประเทศถ้ามีอะไรผิดใจทำผิดต่อคนเยอรมันให้ขอโทษคนเยอรมันเหมือนกันคนเยอรมันก็จะยกโทษให้เหมือนกันผมเกิด1938สงครามตั้งแต่1939ถึง45เวลานั้นผมยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่และที่หลังเรารู้ข่าวแล้วก็ศึกษาได้ว่าฮิตเลอร์ทำชั่วร้ายขนาดไหนไม่ใช่แต่ประเทศแต่ทั้งโลกเสียหายผมดีใจที่มีโอกาสนี้และก็อยากจะขอโทษทุกประเทศที่เยอรมันทำให้เสียหายมากทั้งพี่น้องที่มาจากโปแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์พี่น้องที่ประเทศสวีเดนประเทศฟินแลนด์น้องเจสันที่มาจากประเทศอังกฤษอยากจะขอให้รับการขอโทษนี้พ่อตาผมเป็นคนเดิมดิมแล้วก็ถูกเยอรมันจับหลายครั้งต่อหลายครั้งในนามของจีนประเทศเนเธอร์แลนด์รัฐบาลราชินีขออภัยขอทุกI Jim Dewey Thorn in the name of the Netherlands men people. I forgive you for what have you done to our nation for so long. And for our land can be blessed and healed as God bless the Netherlands.And I ask you also to forgive us because we have so much bitterness, and we never forget. But we will forget from this day on. We will forgive you. And I ask you to forgive. ขอเป็นตัวแทนจากฟินแลนด์จากชาวฟินแลนด์เรารับการขอโทษและเราให้อภัยหมดทั้งหัวใจของชาวฟินแลนด์ชาวฟินแลนด์จะลบความเจ็บนี้ออกจากหัวใจด้วยการให้อภัยนี้และชาวฟินแลนด์ขอการยกโทษจากท่านด้วยเราได้ดูถูกท่านเราได้เหยียดยามและสาปแช่งท่านและเราต่อสู้ท่านเราได้ฆ่าบรรพบุรุษของพวกท่านและความเกลียดชังทั้งหลายเราขอการยกโทษจากท่านผู้แผ่นดินฟินแลนด์จะได้รับการรักษาพลิกฟื้นใหม่เพื่อลูกหลานของเราจะไม่ได้รับคำสาปแช่งใดๆปิดชีวิตของลูกหลานเราขอบคุณมากๆสำหรับการขอโทษนี้และเราเต็มใจที่จะยกโทษให้ท่านในฐานะตัวแทนของคนสวีเดนผมยกโทษให้คุณและสิ่งผิดทั้งหลายที่ได้ทำระหว่างกันผมดีใจมากๆเพราะผมรักพวกสวีเดนและทุกปีมักจะไปเที่ยวสวีเดนผมเป็นตัวแทนของชาวอังกฤษนะครับคุณปู่ถูกฆ่าในสงครามโลกครั้งที่สองแม่ของผมอายุแค่2ปีเท่านั้นเธอไม่เคยรู้จักพ่อของเธอแต่พระเจ้าก็ได้อวยพรเธอที่จะมีพ่อเลี้ยงแต่คุณแม่ไม่ได้เป็นคนที่รักทุกคนไม่เกลียดคนเยอรมันแต่รักคนเยอรมันแม่บอกให้ผมรักทุกคนเมื่อประมาณ10ปีที่แล้วแม่ก็ได้ไปเยี่ยมหลุมฝังศพของคุณตาเธอก็รู้สึกมีสันติสุขในใจแต่ในฐานะตัวแทนคนอังกฤษผมขอยกโทษให้กับคนเยอรมันด้วยสุดใจสุดจิตของเราขอบคุณพระเยซูที่สอนเราทุกคนให้ยกโทษ
สรรเสริญพระเจ้าและขอบคุณคนเยอรมันครับเลยขอบคุณเจสันเรารับการยกโทษให้คุณแล้วก็ยกโทษให้คุณสุดใจผมเป็นคนเยอรมันที่เกิดหลังสงครามโลกและไม่เข้าใจว่าทำไมทุกประเทศรอบๆเยอรมันต้องควรในตำหนิและแต่ต้องแผลเก่าของคนเยอรมันคิดว่าสักวันหนึ่งก็จะต้องลืมทำไมไม่ลืมสักทีแต่ผมเองก็ลืมไม่ลงที่พ่อเล่าประสบการณ์จากสงครามโลกให้ฟังผมรู้สึกไม่เข้าใจและปวดร้าวมากในใจเมื่อได้ยินข่าวว่าคนเยอรมันทำอะไรให้ประเทศรอบครอบเสียหายขนาดไหนเจ็บปวดขนาดไหนเรื่องนี้ผมเข้าใจแท้ๆหลังจากผมรับเชื่อในพระเยซูและศึกษาพระคัมภีร์เพราะความชั่วร้ายของเยอรมันเยอรมันได้รับคำแช่งสาปจากเจ้าทั้งประเทศในนามของชาวเยอรมันทั้งประเทศผมขอโทษกับชาวอังกฤษทุกคนในสิ่งชั่วร้ายที่ประเทศเยอรมันคนเยอรมันทำกับคนอังกฤษผมก็ทอมตัวลงอยากขอโทษกับชาวสวีเดนขอโทษกับชาวฟินแลนด์ด้วยที่สัตว์ประชาชนเยอรมันข่มขืนคนผู้หญิงฟินแลนด์และทำให้ร้ายหลายคนเจ็บปวดมากมากขอโทษด้วยก็ขอถ่อมตัวต่อหน้าพลเมืองคนฮอลันดาที่มีแล้วก็เลยขอโทษด้วยที่ชาวเยอรมันทำให้เสียหายมากเจ็บปวดมากและขอโทษคนเยอรมันเพราะพระพรและสันติสุขก็จะเข้ามาในใจของผมได้ต่อเมื่อรับการได้ยินได้ว่ายกโทษแล้วในฐานะคนอังกฤษเรายกโทษให้คนเยอรมันเช่นกันในนามของคนสวีเดนเรายกโทษให้คนเยอรมันขอบคุณพระเจ้าชาวฟินิชทุกคนก็ยกโทษให้แก่ท่านจากหัวใจของเราในนามของประเทศเนเธอร์แลนด์ขอยกโทษและก็จะลืมเรื่องนี้จากวันนี้เป็นต้นไปและเพื่อที่จะให้ประเทศฮอลแลนด์ที่จะมีการรักษาและการฟื้นฟูในนามชาวเนเธอร์แลนด์ขออภัยและขอยกโทษให้ชาวเยอรมันทุกๆคนให้เป็นพระพรของพระเจ้าในนามของประชาชนที่ฟังสักทีที่ไหนผมยืนที่นี่เหมือนหนักใจมากคิดว่าไปไม่รอดเพราะมันแตะต้องใจส่วนลึกมากผมสัมผัสในใจว่าพระเยซูทำงานอย่างไรผมได้รับการยกโทษจากพระเยซูผมยกโทษให้ทุกคนและผมได้รับเสียงภาพและใจเต้นในการเต้นIch denke, es ist wert, dass wir alle unserem Herrn Jesus einen mächtigen Applaus geben für das, was jetzt passiert ist. Ich denke, dass wir alle unserem Herrn Jesus einen mächtigen Applaus geben für das, was jetzt passiert ist. Freiheit! Freiheit! Freiheit means freedom!ผมจะนับนะครับ1 2 3แล้วเราจะตะโกนตะโกนดังๆนะครับ1 2 3